เราชูกุยวันนั้นมุตเรศนอนนานคุณโปรชูกุยวันได้มาอันนี้เอ้ยดิเที่ยวรถเป็นบ้านช่วงคืออะไรฮะของเดินฟลังมันของมันหายมีติดชอยก็เลยคือที่สั่งลวกเปียงนี่ทำมันคือตรงนี้หยุดเชียมเอาเขารอกับเชียมตัดออกแล้วมันกูปรับโดยจุดลมเราไม่กลัวแล้วปะนั่นเลย